ยุดเพราะว่ามันท่วมขนาดไหนของล้อก ึ่งล้อครับเรื่อยๆครับหน้าโฟวิวเขาจะผ่านได้ก่อนเนี่ย สบายครับสบายครับ มันใจไปถึงรถเจน1อ่ะนุยุทธที่ถ่ายรถแล้วด้วย โทรหายตุ้ยแล้วเป็นในห้องน้องน้อย